ซูสีไทเฮาเล่าโดยพิจิอิ EP ที่ 2ตั้งแต่เสียนเฟิงขึ้นครองราชย์นั้นบ้านเมืองไม่ได้มีความสงบสุขร่มเย็นทุกหนแห่งมีแต่ปัญหาต้องรบทั้งศึกนอกศึกในศึกนอกนั้นเริ่มต้นที่นอกเมืองกวางตุ้งมีลูกชาวนาผู้หนึ่งชื่อหุงสื่อจวนแม้ว่าเกิดมาจะมีฐานะยากจนแต่ก็เต็มไปด้วยความมุมานะขยันเล่าเรียนตั้งแต่เด็กแต่พอเติบใหญ่สอบเข้ารับราชการกี่ครั้งต่อกี่ครั้งก็ไม่ได้ถึงแม้ว่าจะเสียใจซ้ำแล้วซ้ำเล่าหุงสื่อจวนก็ไม่ได้ย่อท้อยังมุท่องหนังสือทั้งวันทั้งคืนจนล้มเจ็บลงอาการเพียบหนักจนครอบครัวคิดว่าคงไม่รอดชีวิตแน่แล้วคืนหนึ่งหุงสื่อจวนนอนหลับฝันไปว่ามีชายผิวขาวคราวยาวอายุราว50 ปีรอบๆกายมีรัศมีเรืองรองมาบอกเขาว่าคือพระเจ้าผู้ดูแลโลกนี้อยู่บัดนี้มนุษย์ละเลยไม่ยอมเชื่อถือเอาแต่กราบไหว้ผีสางเทวดาว่าแล้วก็ยื่นดาบเล่มหนึ่งให้พร้อมกับบอกให้หุงสื่อจวนนำดาบที่มอบให้นี้ไปจัดการต่อผู้ที่มิได้นับถือแล้วเขาจะให้พรด้วยความเป็นใหญ่เหนือผู้คนในแผ่นดินเมื่อหุงสื่อจวนตื่นขึ้นจากฝันปรากฏว่าอาการป่วยหายเป็นปลิดทิ้งทำให้ครอบครัวประหลาดใจมากแต่เจ้าตัวก็ไม่ได้บอกเล่าความฝันนั้นให้ใครฟังเป็นแต่เชื่ออยู่ในใจเรื่อยมาว่าที่หายป่วยได้เพราะบัญชาของชายชราที่บอกว่าตนคือพระเป็นเจ้าอยู่มาวันหนึ่งหุงสื่อจวนเข้าไปในเมืองหลวงเพื่อจะสอบรับราชการผ่านร้านขายหนังสือก็เลือกสรรอยู่ครู่ใหญ่หวังหาหนังสือดีๆไว้อ่านแล้วก็เหลือบไปเห็นหนังสือเกี่ยวกับศาสนาของพวกผมแดงหรือว่าพวกฝรั่งนั่นเองพอลองพลิกดูก็พบรูปของชายชราที่มาเข้าฝันว่าที่แท้คือพระเยซูศาสดาแห่งศาสนาคริสต์เมื่อเห็นดังนั้นหุงสื่อจวนตกใจมากแต่ก็ซื้อหนังสือเหล่านั้นมายิ่งศึกษาในคำสอนของพระเยซูก็ยิ่งเลื่อมใสถึงกับปรารถนาตนเข้าสู่ศาสนาคริสต์ในที่สุดลูกชาวนาผู้พ่ายต่อการสอบเป็นข้าราชการก็ตั้งตัวเป็นผู้เผยแพร่ศาสนาชักชวนบิดามารดาและชาวบ้านใกล้เคียงเข้ารีดยิ่งนานวันพวกที่เลือกเส้นไหว้เจ้าตามศาลก็ยิ่งมีมากขึ้นหุงสื่อจวนเรียกชนที่นับถือศาสนาใหม่นี้ว่าใต้เพ็งซึ่งแปลว่าผู้นับถือพระเจ้าในที่สุดพวกใต้เพ็งก็มีจำนวนมากขึ้นจนแทบจะทั่วมณฑลกวางซูขึ้นชื่อว่าอำนาจนั้นไม่เข้าใครออกใครหุงสื่อจวนเห็นพวกพ้องเพิ่มขึ้นนับพันและเห็นตนเฉกเช่นตัวแทนของพระเจ้าก็ยิ่งกำเริบเสบสารออกทำลายศาลเจ้าที่มีแต่นมนานทิ้งเป็นจำนวนนับร้อยตั้งตัวเองเป็นเทียนกงแปลว่าเทพซึ่งจุติมาจากสวรรค์ปล้นทรัพย์สินของผู้ที่ไม่ได้เข้ารีดมาทำนุบำรุงพวกของตนทำให้ชาวบ้านเดือดร้อนไปตามๆกันเมื่อข่าวส่งไปถึงเมืองหลวงเสียนเฟิงฮ่องเต้ก็ส่งกำลังมาปราบปรามเหล่ากบฏใต้เพ็งทันทีแต่ปรากฏว่าพ่ายแพ้กลับมาแถมไพร่พลส่วนหนึ่งยังเปลี่ยนใจไปเข้ารีดเสียอีกเมื่อฮ่องเต้ทราบข่าวก็ทรงเสียพระทัยเป็นอันมากวันหนึ่งทรงเสด็จมาที่ตำหนักของหลันด้วยพระพักตร์ซึมเศร้าไม่ยิ้มหัวเหมือนเช่นเคยหลันเห็นผิดสังเกตไปจึงทูลถามฝ่าบาทจะมีเรื่องกลุ้มพระทัยอยู่หรือเพคะหลันเอ๋ยทุกข์ของข้านะยากที่ใครจะมาบรรเทาได้ดูเอาเถิดจนป่านนี้ก็ยังไม่มีทายาทเลยสักสงสัยว่าต้าชิงจะสิ้นสุดตรงที่ข้าแน่ๆแล้วแถมตอนนี้ยังมีกบฏใต้เพ็งเกิดขึ้นมาอีก
ส่งทัพไปปราบก็แพ้ยับเยินกลับมาเสียนเฟิงส่งปลารบด้วยสุรเสียงหม่นหมองเสียดายที่ว่าหม่อมฉันไม่ได้เป็นชายมิฉะนั้นจะอาสารบเพื่อฝ่าบาททดแทนพระคุณที่ทรงเมตตาหม่อมฉันเพคะ อย่าว่าแต่เจ้าที่เป็นหญิงเลยหลานขุนนางที่ข้ามีอยู่นะข้ายังไม่เห็นว่าจะพึ่งพาใครได้เลยสู้ซุนเพื่อนผู้เป็นดั่งขุนนางคู่ใจของข้าก็ไปราชการชายแดนมิเช่นนั้นทุกครั้งนี้เขาจะต้องปลดเปลื้องให้ข้าได้แน่เสียนเฟิงตรัสถึงสู้ซุนซึ่งเป็นเพื่อนเล่นแต่ทรงพระเยาว์ซึ่งรับราชการเป็นขุนนางระดับสูงใกล้ชิดพระเนตรพระกัตถ์และเป็นที่โปรดปรานของฮ่องเต้มาแม้ว่าหม่อมฉันจะเป็นหญิงแต่ก็ปรารถนาจะช่วยบ้านเมืองให้พ้นภัยเช่นกันเพคะหม่อมฉันทราบว่ามีขุนนางผู้หนึ่งชื่อเจินฟ่งการก่อนเขาเคยปราบปรามพวกที่ซ่องสุมคล้ายๆกบฏใต้เพ่งนี้ให้สลายตัวไปแล้วหลายครั้งหากพระองค์ทรงแต่งตั้งเจินฟ่งเป็นแม่ทัพนำกำลังพลไปรบเห็นทีว่าศึกครั้งนี้จะวางพระทัยได้เพคะใครกันเจินฟ่งเขาไม่เคยได้ยินชื่อถ้าองค์อาจจริงก็น่าจะเคยผ่านหูผ่านตาข้ามาบ้างสิเสียนเฟิงตรัสถามด้วยความฉงนเจินฟ่งนั้นเป็นชาวฮั่นเพคะไม่ใช่ชาวแมนจูเมื่อรับราชการถึงจะทำความดีความชอบเท่าไหร่ก็ไม่มีใครกราบทูลให้ทรงทราบหรอกในที่สุดเขาจึงน้อยใจพอดีกับบิดาเสียชีวิตลงเจินฟ่งเลยลาออกอ้างว่าไว้ทุกข์ให้บิดาถ้าพระองค์เรียกเขามารับใช้บ้านเมืองอีกครั้งหม่อมฉันเชื่อว่าเจินฟ่งจะต้องดีใจและถวายการรับใช้จนสุดชีวิตเลยล่ะเพคะเสียนเฟิงได้ฟังก็ทรงเห็นดีไปกับนางพร้อมกับบอกว่าจะเรียกเจินฟ่งให้เข้าเฝ้าในมิชาแต่ว่าสิ่งที่ทำให้พระองค์สบายพระทัยขึ้นไม่ใช่แค่นั้นเพราะหลันได้กราบทูลว่าบัดนี้นางได้ตั้งครรภ์แล้วเมื่อเสียนเฟิงฮ่องเต้ทรงรับรู้ก็ดีพระทัยมากรั้งตัวนางเข้ามากอดแล้วตรัสว่าจะประทานบำเหน็จรางวัลให้แต่หลันยับยั้งไว้เพราะกลัวว่าจะมีอะไรเกิดขึ้นก่อนการประสูติจะขายหน้าเขาเสียเปล่าๆรอให้ราชบุตรกำเนิดก่อนแล้วค่อยเฉลิมฉลองจะดีกว่าเรียกว่าการที่เสียนเฟิงมาที่ตำหนักของสนมอี้หลานในวันนี้ไม่สงเสียเที่ยวเลยจริงๆไหนจะมีทางออกเรื่องปัญหากบฏใต้เพ่งไหนจะได้รับข่าวดีเรื่องรัชทายาทอีกเสียนเฟิงเดินทางกลับที่ประทับด้วยสีพระพักตร์ที่เรียกว่าปลื้มอกปลื้มใจเป็นที่สุดแต่หลังจากฮ่องเต้เสด็จกลับไปแล้วนี่สิหลันรีบเรียกตัวเสี่ยวอันจือขันทีคนสนิทมาเฝ้าทันทีจากนั้นก็พูดจาหวานล้อมด้วยคารมชาญฉลาดว่าฐานะของนางและเสี่ยวอันจือนั้นยังไม่มั่นคงเท่าไหร่นะในวังหลวงหากมีสนมคนใดคลอดราชบุตรออกมาก่อนแล้วก็เห็นทีอนาคตจะมืดมิดแน่นอนเพื่อเห็นแก่อนาคตในวันข้างหน้านางจึงหลอกเสียนเฟิงไปว่าตั้งครรภ์แล้วและให้เสี่ยวอันจือคอยร่วมมือเป็นหูเป็นตาให้ถ้าเห็นฮ่องเต้เสด็จมาให้รีบบอกนางจะทำเป็นอาเจียนเหมือนคนแพ้ท้องและจะเอาผ้าพันให้ท้องใหญ่ขึ้นตามวาระส่วนเรื่องหมอหลวงนั้นไม่มีปัญหาเพราะธรรมเนียมในวังนั้นหมอหลวงไม่มีสิทธิ์ถูกต้องตัวนางอยู่แล้วทำแกล้งเป็นท้องตบตาเห็นจะไม่ยากนะเสี่ยวอันจือเมื่อรู้เรื่องราวทั้งหมดแม้ว่าจะเห็นด้วยกับอุบายสู่ความเป็นใหญ่ของนางแต่ก็อดแย้งไม่ได้ว่า
ถึงเวลาจะหาเด็กที่ไหนมาให้ฮ่องเต้ทอดพระเนตรเล่าหลันหัวเราะเบาๆแล้วตอบว่าเรื่องนี้ไม่ต้องเป็นห่วงนางคิดเอาไว้แล้วเมืองหลวงออกจะกว้างใหญ่มีสตรีเป็นร้อยที่ตั้งครรภ์อยู่พอใกล้ถึงเวลาเสี่ยวอันเจินนี่แหละที่จะต้องเป็นคนไปขอซื้อเด็กชายมาให้นางจากครอบครัวที่ยากจนมีใครบ้างเล่าที่ไม่อยากให้ลูกได้ดิบได้ดีเพียงแต่ต้องระวังให้เป็นความลับเท่านั้นเสี่ยวอันเจินได้รับรู้เรื่องราวจนกระจ่างทั้งหมดก็ก้มหัวคารวะนางด้วยความจริงใจว่าข้าเหมือนคนที่หลงทางอยู่ในความมืดก็เห็นจะมีแต่สนมอี้นี่แหละที่ช่วยเป็นแสงสว่างนำทางให้กับข้าขอส่งวางใจได้อ่านครั้งนี้เสี่ยวอันจือจะทำให้สำเร็จไม่ให้เสียทีที่วางพระทัยครั้นเสี่ยวอันจือลากลับไปแล้วหลันได้แต่รำพึงอยู่คนเดียวว่าแผนครั้งนี้ถ้าหากสำเร็จก็ดีไปหากไม่สำเร็จเห็นทีต้องแลกด้วยชีวิตแต่ทว่ามีสิ่งใดได้มาอย่างง่ายๆเล่าเมื่อข้าอยากเป็นใหญ่ในแผ่นดินก็ต้องทุ่มเททุกสิ่งที่มีให้มันรู้ไปสิว่าหากทุ่มลงไปทั้งสมองจิตใจและร่างกายแล้วจะไปได้ไม่ถึงดวงดาวเสียนเฟิงฮ่องเต้นั้นมาออกว่าราชการในวันรุ่งขึ้นก็ตรัสให้ขุนนางไปตามตัวเจิ้นฟงเข้าเฝ้าในวันต่อมาเมื่อพบตัวแล้วทรงแต่งตั้งให้เป็นแม่ทัพยกพล 3,000 ไปปราบปรามกบฏใต้เพ็งเมื่อรับบัญชาแล้วเจิ้นฟงก็นำทหารเดินทางไปมณฑลกวางสูทันทีด้วยประสบการณ์ที่เคยสู้กับพวกกบฏมาก่อนเจิ้นฟงจึงใช้วิธีล้มทัพต้องล้มหัวหน้าส่งทหารฝีมือดีแอบปะปนเข้าไปในกลุ่มของใต้เพ็งส่วนพวกที่เหลือก็ให้ทำทีเป็นตั้งทัพรออยู่รายรอบสร้างความกังวลให้กับพวกกบฏครั้นมาถึงยามวิกาลก็มีคำสั่งให้ทหารที่แฝงกายเข้าไปก่อนหน้าลอบสังหารหุ้งสื่อจวนเสียเมื่อพวกไต้เพ็งขาดผู้นำทัพก็เหมือนขาดที่พึ่งทางใจระสำระสายแยกกันไปหมดเจิ้นฟงจึงนำกำลังเข้าจับกุมได้โดยละม่อมยังไม่เสียเลือดเสียเนื้อของชาวจีนด้วยกันเมื่อนำทัพกลับสู่เมืองหลวงเสียนเฟิงก็บำเหน็จรางวัลให้มากมายและให้รับราชการในตำแหน่งสูงกว่าเก่าสร้างความยินดีให้กับเจิ้นฟงมากและแน่นอนความดีความชอบครั้งนี้เจิ้นฟงหาลืมไม่ว่าสืบเนื่องมาจากคำแนะนำที่พระสนมอี้หลันทูลกับฮ่องเต้นับว่าหลันได้ผูกมิตรขุนนางผู้ใหญ่ไว้เป็นกำลังสำคัญของนางได้อีก1 คนแล้วข้างฝ่ายเสี่ยวอันจือเมื่อรับบัญชาจากหลันแล้วก็ไม่ได้นิ่งนอนใจวางจากราชการก็ออกสำรวจตามบ้านเรือนผู้คนซอกซอยต่างๆมองหาแต่สตรีที่กำลังตั้งท้องครั้นเมื่อเจอและคำนวณดูว่านางจะใกล้คลอดใกล้กับเวลาที่หลันกำหนดว่าจะประสูติรัชทายาทเสี่ยวอันจือก็ไปตีสนิทไว้พอสบโอกาสก็บอกเจตนาว่าจะขอซื้อบุตรในราคามหาศาลถ้าบุตรในครรภ์เป็นชายแต่กลับไม่มีผู้หญิงนางไหนยอมขายลูกของตัวเองเลยนับว่าหลันประมาณการผิดจริงๆเพราะขึ้นชื่อว่าเลือดในอกนั้นหญิงใดยอมสละเพราะเห็นแก่เงินทองก็หมายถึงไม่ได้มีวิญญาณของความเป็นแม่อยู่ในตัวเลยเวลาล่วงไปเป็นเดือนเสี่ยวอันจือก็ยังหาสตรีที่เป็นเป้าหมายไม่ได้แต่ก็ไม่ได้ท้อแท้ใจออกสำรวจอยู่ทุกวันกระทั่งวันหนึ่งเดินเข้าไปในแหล่งเสื่อมโทรมกลางเมืองหลวงในซอกซอยที่ทื้นแฉะแห่งหนึ่งก็ได้ยินเสียงร่ำไห้ของผู้หญิงดังมาจากบ้านหลังนั้น
จึงเดินเข้าไปดูพบว่าในห้องซ้ำซ้อนั้นมีร่างของชายกลางคนนอนสิ้นใจอยู่ข้างๆมีหญิงตั้งครรภ์อ่อนๆนั่งร้องไห้เป็นที่เวทนายิ่งเสี่ยวอันจือสอบถามจึงได้ความว่าสามีของนางเป็นช่างไม้เพิ่งเสียชีวิตลงด้วยโรคร้ายที่หญิงไม้ร้องไห้คร่ำครวญเพราะอเนจอนาถในโชคชะตาของตนเองอย่าว่าแต่เงินจะฝังศพสามีเลยจะเอาชีวิตรอดจนกระทั่งคลอดบุตรได้อย่างไรนางก็ยังไม่รู้เสี่ยวอันจือได้ยินดังนั้นก็ตาลุกวาวเพราะคำนวณดูแล้วเวลาที่นางจะคลอดก็เป็นเวลาใกล้ๆกับที่หลันสมควรคลอดเช่นกันจึงรีบควักเงินหลายช่างให้นางพร้อมกับบอกว่าตัวเขานั้นเป็นขันที่อยู่ในวังหลวงเห็นนางเป็นเช่นนี้ก็เวทนานะเขาเองนั้นตัวคนเดียวไม่ต้องดูแลใครให้นางรับเงินนี้ไว้จัดการทำศพสามีนี่คงเป็นประสงค์ของฟ้าที่ทำให้เขามาพบเจอนางเมื่อพบแล้วก็ต้องช่วยเหลือเกื้อกูลกันแล้วก็บอกให้นางพักอยู่ที่นี่อย่าย้ายไปไหนเขาจะมาเยี่ยมและนำข้าวของมาให้เรื่อยๆรับรองว่านางและเด็กในท้องต้องปลอดภัยแน่ๆหญิงไม่ได้ฟังดังนั้นก็รู้สึกเหมือนฟ้ามาโปรดก้มลงกราบเสี่ยวอันจือครั้งแล้วครั้งเล่าซึ่งแต่หากนางรู้ว่าวันข้างหน้าจะมีอะไรเกิดขึ้นก็ไม่แน่ว่านางจะยินดีตายเสียตั้งแต่ก่อนพบเสี่ยวอันจือหรือปล่อยให้ชีวิตของนางล่องลอยไปกับโชคชะตาอันพลิกผันกันแน่